ร้านข้าวต้มในดวงใจเหรอแบบข้าวต้มมันต้องแบบว่าเหมือนน้ำเหนียวเหนียวหน่อยนึงแล้วก็มันต้องเป็นแบบร้อนอาหารต้องเร็วครับเนื่องด้วยจากคนกินในส่วนใหญ่หิวเนาะกับข้าวเนี่ยสามารถสั่งได้หลายอย่างอาหารดีแต่ราคาแบบประหยัดอาจจะช่วยสำหรับคนทำมาหากินได้เยอะอร่อยค่ะราคาย่อมเยาสถานที่อาจจะมีการแบบตกแต่งบ้างผมชอบร้านที่มีบรรยากาศสบายๆเจ้าของร้านก็ชิลๆเด็กเสิร์ฟก็อัธยาศัยดีเด็กเอามาให้เลือกนะคะความเป็นกันเองเนาะคือแบบระบบโบราณอะเนาะต้องแบบว่าคุยจอแจลูกค้าบ้างแต่ถ้าของในปานนี่ของเขาระบบใหม่เขาคือเขาไม่ค่อยจอแจลูกค้าแล้วเข้ามาปุ๊บมากินเช็คบิลกลับที่ผมอยากโฟกัสเลยคือเรื่องระบบให้เราเป็นระบบมากกว่านี้ไม่วุ่นวายเช็คหลังบ้านเช็คสต็อกเหมือนร้านอาหารในห้างทั่วไปเลยครับมันต้องทำระบบให้มันนิ่งให้มันรันเองเลยครับของร้านปลามาที่ยังรันเองลำบากอยู่ครับแต่ร้านผมที่รันเองได้แล้วโต๊ะชุด7ที่ปะคะข้างบนเลยค่ะเรามาเปิดตอนปี 48ให้ลูกค้าเห็นปุ๊บคำแรกคืออร่อยบาทเดียวหมายถึงที่ว่าให้เขาสามารถเข้ามาได้คือเฮ้ยราคาไม่สูงนะอันนี้คือต้นตอของคำว่าอร่อยบาทเดียวเนาะตอนแรกก็มีพนักงานอยู่ประมาณ10 คนคือรวมทุกตำแหน่งนะคะทั้งกุ๊กทั้งล้างจานนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะผมเห็นตั้งแต่เด็กแล้วครับแล้วก็เคยได้ทำตั้งแต่เด็กม.1 ม.2 เริ่มแบบช่วยงานเล็กๆตักข้าวเสิร์ฟน้ำแข็งก็ไม่เคยถามเขานะว่าเขาชอบหรือไม่ชอบจริงๆเนี่ยโดยส่วนตัวเนี่ยเราก็ไม่เคยคาดหวังกับความคิดของคนรุ่นใหม่เนาะแต่เพียงแต่ว่าเราก็ต้องคิดว่าเรามีลูกอยู่คนเดียวไงคาดหวังนะอยากให้เขามาต่อจังหวะพอเขาเลือกสาขาที่เรียนปุ๊บเขาเลือกบริหารเกี่ยวกับร้านอาหารแล้วก็งานบริการอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แอบคาดหวังผมก็เคยได้มีโอกาสได้ไปฝึกงานหลาย ๆ ที่นะครับที่กรุงเทพโรงแรมเนี่ยครับฝึกในส่วนของอาหารและเครื่องดื่มก็ไปดูงานของเขาครับก็สนุกดีแต่สุดท้ายเราก็ต้องรู้ตัวว่าเราก็ต้องกลับมาเปิดของเราแล้วพัฒนาของเรามาดูข้างในด้วยนะแม่มาได้นี่แล้วต้ม3ด้วย3ต้ม8รู้สึกครับเป็นงานที่ยุ่งตลอดครับผมเคยพูดไว้เกินๆครับว่าควรจะมีระบบเขาก็เริ่มมาหม่าม้าทำไมหม่าม้าไม่ทำแบบนี้แบบนั้นการเก็บเงินของร้านปลามาการเก็บแบบนับจานต่อจานเพราะว่าด้วยเมนูอาหารมันเยอะมากครับเป็น 200-300 รายการนะครับบางทีอาจจะเกิดเหตุผิดพลาดแบบเด็กไปลงผิดลูกค้าไม่ได้รายการนี้บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับก็ต้องนักเช็คตามจานเนี่ยครับ7 ที่นะคะสะดวกข้างบนเนาะเราทำอย่างนี้เราก็ไหวอยู่นะแต่เขาบอกว่าเห็นหม่าม้าทำงานนี่คือเหนื่อยมากคือทุกอย่างอะวิ่งขึ้นวิ่งลงเก็บตังค์บนได้เลยนะคะบนได้เลยมีข้าวต้มข้าวสวยเดี๋ยวให้เด็กเอามาให้เลือกนะคะมันดีตรงที่มันยืดหยุ่นใช่ไหมครับเป็นกรณีที่ออเดอร์หายหรือออเดอร์เกินอย่างนี้แล้วก็เช็คตามโต๊ะเช็คตามบินนะแต่ข้อเสียมันหลักๆเลยก็คือมันต้องฝึกคนคิดให้เป็นบางทีก็พลาดครับมันต้องฝึกครับคนต้องเป็นครับซึ่งต่างจากตัว POS นี้ก็คือมันอยู่ในบินอยู่แล้วครับเขาบอกเนี่ยถ้าเกิดเราใช้เป็นเช็คเกอร์แบบว่าถ้าเอาเข้าคอมปิ้นปุ๊บไปเข้าครัวทุกคนจะเบาเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยว่ามันไม่ได้นะเพราะสเกลเราใหญ่คืออาหารอาหารเราเยอะเขาบอกโอ้ยมันในปานว่าทำได้นู่นนี่นั่นด้วยความอยากจะตัดปัญหาก็เลยยอมไปซื้อเครื่องโปรแกรมมาลองทำจ้างเด็กมาเป็นแคชเชียร์ตอนนั้นทำ2 เครื่องโอ้โหแบบว่าอะไรเนี่ย คือมันไม่ได้เลยกว่าจะคีย์เสร็จนี่คือทั้งคืนก็คีย์ไม่เสร็จคีย์บินนะคะไม่ต้องใช้เลิกอะไร แล้วเราก็เลยบอกเขาว่าเนี่ยมาซื้อเครื่องมาแล้วทำแล้วไม่ได้เหมือนเราโดนหลอกเรื่องโปรแกรมเนาะเพราะด้วยความที่เราไม่รู้
ฮะทำไมไปซื้อไม่ปรึกษานู่นนี่นะครับแกมกากมากผมเขาใช้คำว่ากาก ด้วยสเปคเครื่องนะครับมันช้าครับเนี่ยยังอยู่ข้างหลังเลยครับตากฝุ่นเวลามาบอกไปขายไม่เป็นไรเก็บไว้ดูเล่นอะขายใครจะเอา อยากทำระบบใช่ไหมแสดงว่าอยากอยู่ร้านละถ้าเกิดเขาจะทำเขาบอกเขาจะมาเปลี่ยนที่นี่เลยเราก็เลยบอกเฮ้ยยังไม่ได้นะ เพราะว่าเราไม่มีประสบการณ์เรื่องที่เขาจะเอาเข้ามา เราก็ไม่ได้ก็เลยถึงเปิดอีกที่หนึ่งอย่างเงี้ยค่ะคุณไปทำที่นู่นให้ได้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเข้ามาที่นี่ ร้านก็เป็นร้านข้าวต้มแล้วก็จะมีตุ๋นด้วย ก็กลายเป็นข้าวต้มตุ๋นเฉยๆ คาแรคเตอร์มันจะต่างกันตรงผมว่าตรงนั้นร้านจะคลาสสิกกว่าด้วยเรื่องของสถานที่ด้วยเรื่องของบรรยากาศหลายๆอย่างแต่ตรงนี้มันดูแบบโปร่งโล่งสบายมันจะเหมือนร้านอาหารไม่ใช่ร้านข้าวต้มอะบางทีคนขับผ่านมาเขาเห็นซึ้งสองซึ้งเนี่ยเขานึกว่าร้านขายซาลาเปาด้วยซ้ำหรือว่าร้านขายติ่มซำ โครงกลางไม่มีอะไรมากครับก็อาจจะเหมือนที่อื่นเลยครับก็คือตัดแต่งผักพวกของแห้งของสดที่ต้องเตรียมไว้ก่อนนะครับอย่างเช่นน้ำซอสน้ำจิ้มพวกเมนูผัดบางอันเราต้องเตรียมก่อนเตรียมวัตถุดิบไว้มันจะได้ช่วยเซฟเวลาด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับระบบที่ผมวางหมายคือเป็นพวก POS เอาเมนูแค่นี้นะเมนูน้อยมากครับตอนแรกมีแค่แผ่นเดียวครับน้าไม่มีนะมีแค่แขนงแล้วเมื่อก่อนมีปัญหาร้านไม่มีไข่เจียวลูกค้าตกใจเลยสุดท้ายเราก็เพิ่มไม่ได้นะไข่เจียวคือด้วยความเวลาข้าวต้มลูกค้าก็จะสั่งนอกเหนือเมนูค่อนข้างจะเยอะก็จะเสียเวลาตรงที่เราต้องไปแอดเมนูใหม่อย่างเงี้ยครับ อย่างเช่นเรามีแขนงไงใช่ไหมคิดว่าแขนงเฉยๆแล้วเรายังไม่ได้ลงในระบบว่าแขนงเนี่ยมันแตกย่อยเป็นอะไรบ้างแขนงก็จะมีหมูกรอบหมูสับหมูชิ้นปลาเค็มมันก็เยอะแยะไปหมดแล้วพอตอนมาใส่หน้างานนี้ใช่ไหมฮะยิ่งปวดหัวไปใหญ่เลยเขาจะไม่ให้เราเข้าไปเลยเพื่อที่อยากจะจัดการด้วยตัวเองเขาก็ค่อยๆแก้เรื่องระบบของเขาที่ร้านก็จะเป็นกระดาษแบบมีกระดาษ2แผ่นนะครับเป็นกระดาษก๊อปปี้ใบชมพูไว้ส่ง POS ข้างหน้าครับส่วนใบข้างหลังส่งในครัวครับผมในกรณีที่บินหายหรืออะไรก็สามารถรีเช็คได้เปอร์เซ็นต์ที่มันจะถูกต้องคือมากกว่า 90% ครับขายอาหารอะไรไปบ้างได้เท่าไหร่อย่างได้กี่จานหมวดหมู่ได้เท่าไหร่เราได้เก็บสถิติได้ด้วยครับการเก็บวัตถุดิบการสต็อกของการดูยอดแล้วก็ถ้าเรามีสถิติแล้วก็จะได้ประเมินหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นยอดขายวัตถุดิบต้นทุนเราต้องใช้วัตถุดิบตรงเนี้ยไปกับอะไรบ้างมันจะได้แยกออกเลยหรือว่าเราดูสถิติในปีที่แล้วว่าเมนูนี้ขายดีนะเราต้องอัดตรงนี้เพิ่มเข้าไปดีกว่าเราไปกะเอาหน้างานว่าสั่งของตัวนี้มาแล้วมันไม่ได้ขายมันก็เสียเปล่า3 เดือนแรกที่เปิดนี่แบบโอ้โหคนแบบนับโต๊ะได้เงียบมากๆเลยช่วงนั้นเป็นแบบ day by day เลยฮะคือแก้ปัญหาวันต่อวันตอนที่เปิดร้านมาใหม่ๆไฟยังไม่ได้สว่างขนาดนี้คนขับผ่านไปผ่านมาเขาก็จะไม่สังเกตเห็นหน้าร้านเราติดไฟเพิ่มดีกว่ามันก็ทำให้ร้านเราโดดเด่นขึ้นมาตรงถนนเส้นนี้เลยผมว่าเรื่องการโฆษณาการตลาดร้านเรายังไม่ดีร้านยังไม่เป็นที่รู้จักดีกว่าฝ่อครับ แต่เราก็ต้องปรับเราก็ต้องแก้ครับทำให้ร้านเป็นที่น่ารู้จักขึ้นก็ยิงแอดอะไรอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวมันจะค่อยๆเพิ่มขึ้นเองจริงๆว่าโดยสถิติมันก็เพิ่มขึ้นมาตลอดนะครับมันมีจัดเลี้ยงเลยครับ40-50 ที่ครับมาประมาณรถทัวร์นึงอะค่ะเราด้วยความหวังดีแหบมอเตอร์ไซค์ไปเพื่อที่จะไปช่วยเพราะว่าเขาสั่งอาหารมาเยอะเนาะพอลงไปปุ๊บเขาไล่กลับ เดี๋ยวเขาจะจัดการกันเองเราก็เลยว่าเอาเหรอได้เหรอบอกได้มาไปเลยกลับเลย กลับเลยจัดเลี้ยงพวกนี้ไม่ค่อยน่าเป็นห่วงอะไรครับเพราะว่าเขาจะสั่งเป็นเซตอาหารหมดเลยครับก็มีคนคอยรับออเดอร์อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่น่ามีปัญหาเลยครับสุดท้ายเราต้องมานั่งดูกล้องว่าเขาทำกันได้ร่วมมือกันเคร่งเครียดกันมากเลยว่าเฮ้ยจานต้องอย่างนี้อย่างนั้นลูกค้ามาทานแฮปปี้เราก็เลยโอเคถือว่าประสบความสำเร็จไปสเต็ปหนึ่งปฏิกิริยาเราคือบอกว่าไม่ฉันทำไม่ได้อันเนี้ย
เรารู้สึกว่าของเราดีอยู่แล้ว เขายังไม่ได้ถนัดในการใช้คอมพิวเตอร์ขนาดนั้น มันก็ไม่ได้ พิมพ์ใบเสร็จออกมาก่อน เขาก็เลยมาเปลี่ยนระบบข้างบนนี้ แต่เราก็มารู้สึกเฮ้ยมันดีจริงๆอ่ะเพราะทุกทีเนี่ยถ้าระบบเดิมของเราเนี่ยตอนกลับไปหลังจากปิดร้านเนี่ยเราต้องไปนั่งเคลียร์บินแล้วใช้เวลาเยอะมากแต่พอเป็นระบบของเขาปุ๊บไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเราก็โอเคละการตกหล่นเรื่องการเก็บเงินลูกค้าแทบจะไม่ตกหล่นเลยจากที่เมื่อก่อนเนี่ยบางทีลูกค้าลุกไปเลยเราก็ยังไม่รู้เลยเราก็ยังไม่ได้เก็บตังค์เลยพอได้ตัวนี้มาเหมือนแบบว่าเก็บได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะข้อดีต้องยอมเขานิดนึง แต่ข้างล่างยังเป็นแมนนวลอยู่ครับได้เจอลูกค้าทั้งการรับอาหารทั้งการคิดตังค์เราเข้าไปคิดที่โต๊ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางคนทานตั้งแต่เด็กเนาะจนเรียนจบจนมีครอบครัวแล้วพาลูกมาทานเนี้ยเรารู้สึกว่าความผูกพันแบบสามารถที่จะคุยเล่นกับลูกค้าได้อยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วป๊าเขาทำงานก็คือเป็นระบบใช้เสียงเนาะ 3 ชั้นคั่วพริกเกลือเป็น2เนอะต้มตืดหัวใจเท้ายำปลาสลิดครับต้มหมกซื้อ1โต๊ะ5อันนี้โต๊ะ9 สารบินมันก็เป็นหนึ่งในกิมมิคดีๆอะ นิ่มในคั่วพริกเกลือขาหมูทอดเชียงดาผัดไข่โพโล้รวมไม่เอาไส้ทอดปลาสลิดทอด พูดถึงมันก็เป็นสีสันของร้านแล้วก็ฟังเพลินๆเนี่ยตัวนู้นไม่ได้ผักบุ้งอยู่ไหนมันก็ได้ฟิลอีกฟิลนึงครับ แต่ผมบอกเลยยากนะครับบางทีบินมันเยอะมากเลยเป็นปึกอะครับยังไม่มีใครทำได้เท่าปลา ผมยังหาระบบอะไรมาแทนยังไม่ได้ผมเคยลองทำได้ครับแต่ไม่ถึงขั้นปลา ตัวพื้นที่แสดงงานในลำปางก่อนหน้านี้มันจะมีที่หอศิลป์ลำปางที่กาดของต้าเป็นที่แสดงงานของกลุ่มศิลปินที่ไปเวียนกันจัดแล้วปัจจุบันนี้ก็คือหอศิลป์ลำปางก็ปิดกิจการไปแล้วก็เลยคุยไอเดียเป็นแกลเลอรี่เล็กๆที่มีในส่วนของนิทรรศการหมุนเวียนแล้วก็มีส่วนของนิทรรศการถาวรพี่เปิ้ลก็สนใจกินข้าวต้มชมงานศิลป์มันเป็นอาหารมื้อเย็นเป็นช่วงเวลาของครอบครัวอย่างเงี้ยผมก็เป็นโอกาสให้ทุกคนได้ขึ้นไปชมผลงานศิลปะอันนี้แรงบันดาลใจก็คือคาแรคเตอร์เชื่อมโยงกับลำปางด้วยก็คือเป็นชามตาไก่พอได้เอามาติดตั้งที่นี่ก็เลยแมทกันเลยเป็นชามข้าวต้มไปด้วยชอบครับโดยส่วนตัวชอบเพราะว่ามันทำให้ร้านดูสวยดูมีอะไรให้ทำตอนแรกผมวางไว้เลยว่ากรณีที่แบบลูกค้าสั่งอาหารแล้วว่างๆก็ไปเดินเล่นข้างบนได้ตรงนี้ก็เป็นภาพวาดทั้งหมดเลยนะครับเนี่ยลูกค้าบางคนก็ชอบดูเลยถามซื้อก็มีครับผมยังงงเลยว่าน้องข้างบนมีศิลปะจริงเหรอเขาก็บอกว่ามีจริงซึ่งผมก็มองว่ามันก็แปลกดีเพราะมันคงไม่มีที่ไหนอะครับส่วนใหญ่มันจะอยู่กับคาเฟ่แต่นี่อยู่กับร้านข้าวต้มโอชอบต้องบอกว่าเขาแต่งร้านได้ดูแบบธรรมชาติเรียกว่าเขาใช้วัสดุคุ้มค่าการแต่งร้านของเขามันเป็นแนวแบบศิลปะอะเขาให้เราจริงๆอะค่ะเขาไม่ได้หวังทำกำไรจากตรงนี้เขาช่วยซัพพอร์ตเราคือมีพี่ที่เขาทำแกลเลอรี่ค่ะอยู่ที่กรุงเทพเขาก็บอกว่ามีศิลปะอยู่บนร้านข้าวต้มด้วยเหรออะไรแบบนี้ค่ะแล้วเขาก็ขึ้นไปชมงานค่ะแล้วเขาก็ชอบมากเขาก็สนับสนุนผลงานของศิลปินที่มาแสดงในพื้นที่นี้ด้วยค่ะในช่วงเกือบ20 ปีครับที่ผมอยู่ลำปางมามันมีหลายๆครั้งที่เราได้รับโอกาสจากผู้ใหญ่ในพื้นที่เป็นความประทับใจครับที่เกิดขึ้นในลำปางอยู่บ่อยครั้งทำให้มันเหมือนเป็นกำลังใจในการทำงานมาจนถึงทุกวันนี้ครับผมนักศึกษานี่คือตั้งแต่เริ่มต้นที่มาเปิดร้านเลยเนาะเมื่อก่อนมันจะมีเทคนิคกับแรมเทคก็ปากต่อปากกันว่าเฮ้ยถ้าอยากมีรายได้อยากทำงานมาที่นี่ได้ก็จะเป็นรุ่นพี่บอกรุ่นน้องไก่ไว้ว่านักศึกษามีแทบทุกสถาบันมาทำงานได้ประมาณ2 ปีแล้วครับมาเรียนปวชใหม่ๆครับอยากหางานทำเพราะอยากจ่ายค่าเทอมเองกับที่อยู่อาศัยเราก็จะมีกฎมีระเบียบอย่างแรกเข้ามาสมัครงานปุ๊บถ้าหยุดเล่นโทรศัพท์ไม่ได้ตอนทำงานไม่ต้องทำแล้วจะมาคุยสเต็ปต่อมาละว่างานจะเป็นอย่างนี้ค่ะ อย่างเป็นที่อื่นสมัยก่อนเนี่ยสมมุติคุณเปิดร้าน4 โมงคุณต้องมาบ่าย3 โมงครึ่งเนาะแต่ของเรานี่คือเหมือนฟรีสไตล์ว่าเลิกเมื่อไหร่ก็เข้ามา
คือเด็กๆเขาก็ไม่รู้ตัวหรอกว่าลูกพี่ใหม่เขาจะเข้มงวดขนาดนี้ คือเขาเลิกเรียนแล้วเขาก็เข้าอย่างเงี้ยค่ะบางทีร้านเปิด4 โมงแต่เด็กเข้า5 โมงเข้า6 โมงเลยปานก็จะบ่นทำไมหม่าไม่รับคนเฉพาะที่เขาพร้อมที่จะทำงานแล้วก็ทำเต็มอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นในครัวส่วนใหญ่ก็จะมีการเข้างานที่ตรงต่อเวลาไม่มีปัญหาแต่นักศึกษานี่อาจจะสุ่มนิดนึงครับบางทีก็อาจจะบอกลาเราตอนก่อนนั้นเปิดสัก30 นาทีเราวุ่นแล้วก็ต้องหาคนมาแทนนี่ครับตอนแรกผมทำร้านนู้นใช่ไหมครับทำได้ประมาณ4 เดือนครับผมแล้วตรงนี้มีคนขาดไปคนหนึ่งครับผมเลยย้ายมาตรงนี้ครับผมก็เคยโดนครับเรียนใส่อาชีพเลิกช้าครับผมอย่างต่ำก็1 ทุ่มบ่นนิดนึงครับที่ร้านก็มีกฎนะครับว่าห้ามลาเกิน 2-3 คนเนี่ยครับโอ้เล่นลากันเกือบหมดนะครับพนักงานแทบไม่เหลือเอานี่ปวดหัวเลยครับบางทีตารางเรียนพวกผมตรงกันอะไรเงี้ยสมมติ3 คนเลิกดึก3 คนพนักงานมีน้อยและลูกค้าเยอะครับรับไม่พอเรื่องเวลาเนี่ยครับเราต้องลุ้นทุกวันผมไม่ชอบลุ้นทุกวันเนี่ยครับคือผมอยากให้งานมันเป็นระเบียบเหมือนที่ผมไปฝึกงานอะไรอย่างเงี้ยเขารู้สึกว่ามันต้องเป๊ะบอกว่าบางทีบางอย่างมันยืดหยุ่นได้สมัยก่อนก็เรียนไปทำงานไปเมื่อก่อนได้1,500รู้สึกเฮ้ย1,500พอใช้ว่ะเพราะเราจะทั้งค่าเทอมค่าจิปาถะอะไรของเราอย่างเงี้ยแล้วก็ได้ทุนมาอีก1,500ทั้งหมด 3,000 บาทเนาะเด็กบางคนไม่มีโอกาสเนาะพอเขาได้รายได้ตัวนี้ไปมันเป็นการต่อยอดในเรื่องเรียนของเขาได้อะไรเงี้ยค่ะคือรู้สึกว่าถ้าเขาได้เรียนเขาจะมีโอกาสเยอะกว่าคนที่ไม่ได้เรียนหนังสือก็ประมาณว่าให้น้องๆนักศึกษามีงานทำและมีเงินมาทำงานหารายได้ช่วยพ่อแม่ในส่วนตรงนี้ไปสมัยม้าเรียนก็มันไม่มีที่รับเด็กอย่างนี้ทำงานครับผมใช้แบบค่ากินส่วนตัวค่าหออะไรพวกนี้ครับผมมาทำงานใช่ไหมครับผมก็ใส่ใจกับผมทุกรายละเอียดของงานนะครับผมไม่ได้คิดแค่ว่าผมมาทำงานเพื่อเงินนะครับคือทำให้ร้านมีชื่อเสียงด้วยครับผมมีลูกค้ามาเห็นเด็กเสิร์ฟที่ร้านเนาะยังถามคุณเปิ้ลว่าทำยังไงให้เด็กเขาเนี่ยขยันได้ขนาดนี้คือแบบจะขยันขันแข็งกันทุกคนซึ่งทีมงานของ2 ร้านเนี่ยต้องยอมรับว่าเขามีสวิตมาอย่างดีเลยเขาเต็มใจบริการเขาไม่เคยชักสีหน้าผมมา10 ครั้ง 20 ครั้งผมเจอการบริการที่ดีผมจะเรียนถึงป.ตรีครับผมจบป.ตรีปุ๊บผมไปทำงานต่อที่ระยองเพราะเงินเดือนดีครับผมครอบครัวลำบากแบบช่วยครอบครัวครับผมปัญหาลำปางที่เห็นอยู่เนี่ยประมาณ 90% พอเขาจบปุ๊บจบปวสเขาก็ต้องออกจากลำปางแล้วไปใกล้สุดก็ลำพูนไกลสุดก็ไประยองชลบุรีก็ตอนนี้ก็เลยปัญหาว่าประชากรลำปางย้ายถิ่นฐานออกไปเยอะมากแล้วก็เหลือแต่เป็นเมืองผู้สูงอายุก็จะถามเขาก่อนเลยว่าจบแล้วอยากทำอะไรถ้าเกิดเขาชอบงานที่ร้านเราสมมติชอบงานครัวอย่างเงี้ยเราสอนให้ได้แล้วคุณสามารถที่จะอยู่ต่อกับเราได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มารุ่นแรกๆนะครับทำงานตั้งแต่ม.5 เรียนจบป.ตรีเสร็จปุ๊บก็ทำงานต่อก็สอนดีก็ไม่มีเงินแกก็ซัพพอร์ตดีครับขาดอะไรเกี่ยวกับการเรียนอะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกแกได้ที่ร้านนี้ถ้าคนไม่มีระเบียบนี่ก็จะทำงานได้ไม่นานนะพี่เราทำงานนานด้วยนะ19 ปี 20 ปีมันก็ดูเหมือนครอบครัวนะพี่เวลาไม่สบายใจอะไรก็ปรึกษาอะไรได้อย่างงี้นะครับอะไรที่มันช่วยกันได้เราก็คิดว่าช่วยกันไปแต่เด็กทุกคนเนี่ยมันก็ไม่ได้ 100% เราเปิดมา20 กว่าปีเนี่ยเราเจอเด็กมานี่ก็หลายร้อยคนหลายประเภทเจอทั้งเด็กเกเรเด็กดีอะไรเงี้ยเราก็คอยสั่งสอนเขาเหมือนเป็นผู้มีบุญคุณทั้ง2 ท่านเลยครับเลยเรียกป้ากับม่าเป็นพ่อแม่อีกคนนึงเลยครับก็มีเด็กหลายๆคนเขามีชีวิตที่ดีแล้วเขากลับมาเป็นลูกค้าเราด้วยแล้วก็จะกลับมาหาว่าเฮ้ยเนี่ยผมอยู่ที่นู่นที่นี่บางคนนะมีโรงงานมีฟาร์มหมูแล้วเขาก็จะไปคุยกับคนอื่นว่าเมื่อก่อนผมก็ทำที่นี่เราคิดว่าตัวเนี้ยเราได้เต็มๆคือดีใจมากที่เขาประสบความสำเร็จอะไรเงี้ยค่ะการที่เขาทำมาอย่างแรกเลยเขามีประสบการณ์เยอะเขารู้อะไรมากกว่าเราก็มาปรับเปลี่ยนให้มันดีขึ้นเพื่อให้แบบธุรกิจหรือว่าการสร้างธุรกิจใหม่เนี่ยมันดำเนินต่อไปได้เพราะเขาดำเนินมาก็เกือบ20 ปีแล้วเขายังอยู่ในเกมตรงนี้ได้ฉะนั้นเขาก็คงมีอะไรที่ดีมีอะไรที่เรายังไม่รู้แต่เขาแบบทำในยุคของเขาใช่ไหมฮะเราก็จะบอกว่าการทำงานบริการเนี่ยยิ่งถ้าสมมติเราขายดี
เราก็จะมีเจอคนเยอะร้อยพ่อพันแม่เนาะบางคนนี่ไม่เหมือนกัน เราก็ต้องใช้สติขึ้นมาในการแก้ปัญหา เราก็คิดว่าทุกคนเนี่ยเป็นคนดีแน่นอนเลย เราเหมือนเป็นไก่อ่อนเนี่ยบางทีเราอ่อนข้อตรงนี้เกินไปอย่างเงี้ยแต่การบริการเราจะพูดอะไรแบบไม่ดีหรือว่าพูดตรงๆกับลูกค้าก็ไม่ได้เขาก็แนะนำมาว่าควรพูดยังไงสเต็ปที่1สเต็ปที่2สเต็ปเด็ดขาดว่าให้พูดประมาณนี้ยังไงฮะ ปามาก็เป็นคนที่เข้าใจอะครับ คุยกันแบบเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับเปิดรับความคิดเห็นของลูกๆแต่โดยส่วนตัวที่บ้านผมเขาจะเปิดหมดอยู่แล้วครับ แต่ว่าเถียงกันนี่เป็นเรื่องปกติเถียงกันทุก5นาทีคือต้องทำให้เขาได้เห็นเนี่ยเหมือนเขาก็ต้องทำให้เราได้เห็นเหมือนกันว่า ระบบของเขาหรือความคิดของเขามันดีต้องทำให้เราเห็นเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือตอนแรกไม่คิดว่าเขาจะมีความรับผิดชอบขนาดนี้เราจะเห็นเขาเป็นเด็กๆตลอดเนาะเหมือนว่าทุกอย่างเราต้องคอยเดี๋ยวเราไปอย่างนี้ไหมเราคอยช่วยเขาไหมอะไรเงี้ยแต่กลายเป็นว่าเขามีความรับผิดชอบเยอะมาก เป็นทั้งทุกอย่างที่ปรึกษากว่าจะเปิดร้านหนึ่งได้ก็ดีที่เขามีประสบการณ์ได้รับจากเขามาเต็มๆครับขอบคุณที่เขาสอนเราตั้งแต่เด็กเลยครับให้ผมเห็นงานของเขาก็เรื่องบริหารบุคลากรแล้วก็เรื่องระบบเรื่องทุกอย่างที่เกี่ยวกับร้านนะครับเดี๋ยวอาจจะต้องเรียนรู้เพิ่มเรื่องทำเงินเดือนให้พนักงานอะไรเพราะปกติมาร์ทเป็นคนทำ